ตะเกียงเจ้าพายุครับเยอรมันกระเช้าเล็กครับ828 350พ่นไฟนะครับของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบรื้อแล้วครับรื้อหมดทุกชิ้นแล้วครับไม่เหลือเลยครับนี่ครับเตรียมทำความสะอาดทั้งภายนอกภายในแล้วก็จะเป่าแห้งนะครับแล้วก็จะไล่ระบบลมครับเพื่อให้ตะเกียงกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนี่ก็ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ